เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาหน่อยนะคะสำหรับประกาศพายุโซนร้อนปลาบึกฉบับที่ 15 ค่ะโดยมีรายงานออกมานะคะบอกว่าตี 4ของวันนี้พายุโซนร้อนปลาบึกบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีศูนย์กลางไปทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ห่างจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยประมาณสัก200 กิโลเมตรค่ะความเร็วสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะคะซึ่งประกาศก่อนหน้านี้ฉบับที่ 14เนี่ยยังเป็น75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แต่ฉบับที่ 15 เพิ่มขึ้นเป็น80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วพายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็ว25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่นครศรีธรรมราชช่วงค่ำของวันนี้โดยผลกระทบที่มีต่อภาคใต้ในช่วงวันที่ 4-5 มกราคมก็จะทำให้ฝนตกเป็นบริเวณกว้างมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะรวมถึงจะมีลมแรงที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลด้วยนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนนี้คลื่นสูงเข้าไป 3-5 เมตรแล้วค่ะส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากลมแรงแล้วก็คลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งด้วยชาวเรือให้งดการเดินเรือไปจนถึงวันที่ 5 มกราคมเลยนะคะ